นตอนนี้สาวจะไปอยู่คุยให้หลังใจไปนอนมีพวกพ่อหนุ่มรอมึงกูเย็นนาทีลงเดือดจะดีพากินข้าวไก่กันข้าวไก่เย็นไอ้เด้ออุ่น